สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคือขยะในคลิปนี้เป็นการจัดเก็บนะครับเป็นของเล่นของเด็กๆนะครับเกลื่อนบ้านไปหมดเลยครับทีนี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับทีนี้เราจะนำทำเป็นบรรจุใส่ของเก็บต่างๆนะครับผมเก็บให้เป็นระเบียบชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่จะนำในคลิปนี้จะเป็นแกลลอนพลาสติกนะครับผมเป็นแกลลอนน้ำดื่มครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม